บนโซเชียลแชร์ภาพที่แสดงถึงเวลาที่กระเพาะใช้ย่อยอาหารแต่ละประเภทแตกต่างกัน เช่นผักผลไม้ใช้เวลาย่อยแค่ 10-20 นาที ส่วนเนื้อหมูใช้เวลาย่อยนานสุดถึง 5 ชั่วโมงชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามกับอายุรแพทย์ระบบทางเดินอาหารโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับกระเพาะใช้เวลาย่อยอาหารแต่ละประเภทแบบนี้จริงไหมครับก็อาหารแต่ละประเภทเนี่ยใช้เวลาในการย่อยแตกต่างกันจริงครับแต่ว่าคงจะไม่ได้จำเพาะอย่างที่เขาแชร์กันแบบนั้นครับถึงแม้ว่าจะอาหารจะเหมือนกันทุกประการนะครับเวลาไม่เป๊ะเท่ากันครับขึ้นกับปริมาณด้วยขึ้นกับตัวบุคคลนั้นๆด้วยครับภาพนี้เขาบอกว่าผักผลไม้กระเพาะใช้เวลาย่อย 10-20 นาทีผักสดและผักสุกเขาบอกว่าใช้เวลาย่อย 30-40 นาทีผักสุกก็จะย่อยง่ายกว่าผักที่ดิบนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในกระเพาะอาหารเนี่ยนะครับมีน้ำย่อยในการย่อยโปรตีนเป็นหลักดังนั้นผักจะผ่านไปย่อยในลำไส้เล็กและอีกส่วนหนึ่งที่ย่อยไม่ได้ก็จะไปเป็นกากใยอาหารในลำไส้ใหญ่คือหลายๆท่านเข้าใจว่าผักเนี่ยเป็นสิ่งที่ย่อยง่ายซึ่งจริงๆแล้วผักเนี่ยไม่ได้ถือเป็นสิ่งที่ย่อยง่ายครับเนื่องจากมีไฟเบอร์สูงพวกไฟเบอร์สารอาหารในลำไส้ก็จะอยู่ประมาณ 2-4 ชั่วโมงในลำไส้เล็กแล้วก็จะลงไปสู่ลำไส้ใหญ่แล้วก็ค้างในลำไส้ใหญ่อีกประมาณครึ่งวันถึง2 วันครับแล้วก็ขับถ่ายออกมาเนื้อปลาเขาบอกใช้ 45-60 นาทีผมไม่เป๊ะที่60 นาทีครับถ้าเนื้อปลาซึ่งเป็นเนื้อสัตว์ที่ไม่ได้มีมันปนนะครับผมก็เชื่อว่าใช้เวลาในการย่อยได้ไม่นานนักครับส่วนภาพเหล่านี้เขาบอกอาหารจำพวกแป้งธัญพืชผลิตภัณฑ์ทำจากนมใช้เวลาย่อย2 ชั่วโมงแป้งหรือน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเป็นอาหารที่ย่อยง่ายย่อยเร็วครับส่วนนมนี่ก็เป็นอาหารประเภทโปรตีนนะครับก็สามารถย่อยได้ตามมาตรฐานไม่ได้มีปัญหาอะไรครับแต่ว่าจะเอาอาหารหลายๆชนิดมารวมกันแล้วบอกว่าใช้เวลาย่อยเท่ากันไม่น่าจะบอกได้แบบนั้นครับส่วนเนื้อวัวเขาบอกว่าย่อยนาน3 ชั่วโมงเนื้อหมูใช้เวลาย่อยนานที่สุด5 ชั่วโมงนะครับมันก็เป็นอาหารกลุ่มโปรตีนเหมือนกันนะครับถ้าโดยปริมาณเท่ากันโดยสัดส่วนไขมันต่อเนื้อเท่ากันมีความเคี้ยวละเอียดเท่ากันก็เชื่อว่าน่าจะใช้เวลาในการย่อยใกล้เคียงกันครับเนื้อสัตว์เนี่ยจะย่อยง่ายหรือไม่ง่ายขึ้นอยู่กับว่าเนื้อนั้นเป็นเนื้อล้วนๆหรือเป็นเนื้อที่ติดมันครับเนื้อที่ติดมันก็จะย่อยยากมากกว่าเนื้อล้วนเพราะว่าไขมันใช้เวลาในการย่อยนานกว่าอันที่2ก็ขึ้นกับว่าเราเนี่ยเคี้ยวละเอียดหรือเปล่าถ้าเราเคี้ยวละเอียดเนื้อมีความนุ่มยุ่ยมาตั้งแต่แรกแล้วก็ใช้เวลาในการย่อยสั้นลงครับนอกจากชนิดของอาหารแล้วอาหารจะย่อยเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับอะไรอีกบ้างไหมครับขึ้นกับอายุขึ้นกับเพศนะครับขึ้นกับปัจจัยเรื่องฮอร์โมนด้วยเช่นผู้หญิงเวลามีรอบเดือนเวลาตกไข่เวลาในการย่อยก็ไม่เท่ากับช่วงที่ไม่มีรอบเดือนขึ้นกับปัจจัยแวดล้อมอื่นเช่นอัตราเมตาบอลิซึมนั้นมีอีกหลายปัจจัยที่มีผลต่อความเร็วในการย่อยอาหารครับอาหารชนิดที่ย่อยช้าก็อาจทำให้ย่อยเร็วขึ้นได้ปกติอาหารจะย่อยในกระเพาะเนี่ยนะครับใน1 มื้อที่เรารับประทานใช้เวลาประมาณ 2-4 ชั่วโมงอยู่แล้วครับทั้งนี้ก็ขึ้นกับปริมาณด้วยขึ้นกับการเคี้ยวละเอียดหรือไม่ของอาหารนั้นด้วยครับไม่ว่าอาหารที่เรารับประทานจะเป็นอาหารประเภทใดเนี่ยเราควรเคี้ยวช้าเคี้ยวให้ละเอียดการที่อาหารเป็นชิ้นเล็กๆหรือว่าเราเคี้ยวละเอียดนะครับก็จะทำให้การย่อยนั้นมันสามารถย่อยได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นสรุปแล้วเรื่องที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับสรุปก็คือมีความเป็นจริงที่อาหารแต่ละชนิดเนี่ยใช้เวลาในการย่อยเนี่ยไม่เท่ากันแต่ข้อมูลที่แชร์กันเนี่ยคงจะไม่ถูกต้องนักในหลักทางการแพทย์เพราะว่าข้อ1เป็นตัวเลขที่จำเพาะเกินไปแล้วก็ไม่มีใครกินอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งเพียงชนิดเดียวตลอดทั้งมื้อครับแล้วก็มีปัจจัยที่เกี่ยวข้องอื่นๆอีกหลายอย่างเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะแชร์ต่อนะครับนอกจากเลือกชนิดของอาหารการคำนึงถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากอาหารก็สำคัญนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรเช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์